ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนแล้วว่าเรามี depression อีก1 ลูกอีสานเตรียมตัวเต็มพื้นที่ไหนบ้างสีเหลืองจะได้รับผลกระทบสีแดงจะตามมานี่คือ depression ลูกล่าสุดค่ะ17 18 19 20 21เป็น depression นะคะตามประกาศแล้วคนที่บอกว่าจะต้องเตือนจังหวัดไหนบ้างคือคุณศาสินเฉลิมลาภค่ะเขาบอกว่า depression ลูกใหม่มาเร็วกว่าที่ผมคิดพรุ่งนี้เคลื่อนตัวเข้าภาคอีสานครับหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารยกของขึ้นสู่ที่สูง